พวกนี้เป็นวัยรุ่นครับกำลังเตรียมการไปตีกับคู่อริอยู่พวกเองจะมาอาวุธหรือเปล่าวะนี่อาวุธข้าโอ้โหใหญ่เฮ้ของข้าเว้ยโอ้นี่ก็ใหญ่นี่ของข้าเว้ยโอ้นี่ก็ใหญ่ของข้าเว้ยนี่ของข้าใช่เว้ยเฮ้ยกดเฮ้ยทำไมของแกกุดแค่เนี้ยอาวุธนี่ทำไมมันสั้นจังวะโอ้โหเนี่ยรู้ไหมสั้นคุณภาพสั้นลงยันด้วยโอ้โหมันบอกของมันเนี่ยถึงจะสั้นแต่ก็สั้นคุณภาพสั้นลงยันซะด้วยสั้นลงยันในเมื่ออาวุธพวกเราพร้อมแล้วนี่ไอ้พี่อาวุธเราพร้อมแล้วต้องสู้สิสู้มาเลยตำรวจมาอ้าวตำรวจหนีแต่หนีไม่ทันครับโดนรวบตึงทั้งแก๊งเลยพร้อมอาวุธนี่มีมีดเอาจับไปอาวุธจับไปดีด้วยพี่ดีด้วยโดนหมดจับไปเอาทำไงเฮ้ยซ่อนแน่มันสั้นมีคุณภาพจริงๆมันซ่อนได้ครับซ่อนเข้าไปในเป้ากางเกงมิดเลยไม่เห็นเลยด้วยเฮ้ยครับทำอะไรอ่ะเปล่าครับเอ็งมีอาวุธเปล่าไม่มีครับแค่เดินผ่านมาเฉยๆแล้วไอ้พวกเนี้ยเพื่อนเอ็งเหรอเนี่ยโอ้ไม่ใช่เลยไม่ใช่เพื่อนไม่รู้จักนั่นแน่ถึงกับทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงต่อหน้าต่อตาไม่น่าตีกันเลยนะครับดังนั้นเองรอดรอดเฮ้ยไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อสั้นคุณภาพจริงๆทุกคนนั่งลงไปนั่งลงเลยอ้าวแล้วทำไมเองไม่นั่งอ่ะครับนั่งไม่ได้ไม่นั่งผมไม่มีอาวุธก็ต้องนั่งเขาจะสอบสวนไม่นั่งยังไงก็ไม่นั่งใช่ยังไงก็นั่งไม่ได้เพราะสั้นคุณภาพเนี่ยรอเสียบอยู่นั่งบอกให้นั่งครับไม่นั่งดีกว่าครับนั่งลงโอ้ลองดูนั่งลงไปโอ้นั่นไงปลายแหลมเปี๊ยบจิ้มอยู่เข้านิดและเอาสิผมว่าไม่นั่งดีกว่ามันครับไอ้นี่มันดื้อเนี่ยนั่งไปเฮ้ยนั่นไงเต็มที่มิดด้ามหรือเปล่าไม่รู้แต่เข้าแล้วเอ็งเป็นไงอ่ะเป็นแผลใหญ่เลยวายโอ้สั้นคุณภาพสั้นคุณภาพเพราะได้2 ต่อคนอื่นโดนต่อเดียวโดนจับเรื่องมีอาวุธส่วนแกโดนจับโดนเจ็บโดนหมอเย็บแล้วยังไม่รู้เลยว่าจะใช้การได้เหมือนเดิมไหมน่าเป็นห่วง เสร็จแล้วก็ให้เด็กนักเรียน